ข่าวว่าออกแล้วเข้าอยู่แล้วแหละไหนเครื่องใหม่เลยเหรอเครื่องใหม่ปะใหม่ดิซื้อเครื่องใครมาพ่นสีใหม่ไม่พ่นสีใหม่อะตัวที่ซื้อแม่ไปปะมันหนักเครื่องอ๋อก็ยึดไว้แล้วนี่เรือมันนั่นก็วิ่งมาหาอะไรมาถังฮะถังมันพ่วงไม่น่าเลยเนี่ยถ่ายไว้อะไรไงเนี่ยให้ไวทำงานเหมือนกินเหล้าหน่อยนี่เลยร้อยเขาอันล่างนี่เลยฉะนั้นก็อยู่แล้วให้ตัดเลยอ่ะป้อมมาอีกทีมาพันข้างล่างเลยรอดล่างดูแล้วก็รวบคู่นู่นน่ะ100 เคอยู่ปึ๊กดีน้ำยังลงอยู่อ่ะนี่ไปเจาะเรือเขาอีกแดงเต็มลำเลยเนี่ยโชคดีอย่ามาใช้นะเจ้าโอเคเป็นร่อยจอดเรือเกยแห้งเรือตะแคงช่วยได้เยอะแล้วเดี๋ยวพอมันถ่วงมาเดี๋ยวเรือมันตั้งแล้วก็สบายแล้วไปไหนเว้ยเอาแน่ยังฮะน้ำมันรั่วอ๋อรูบนไม่หันไม่อะไรรูบนขยาวแล้วลงแล้วครับผ่านไว้ลำได้